กี่รอยน้ำตาที่รินไหลกี่พายุร้ายสนับสนุนโดย Scott Collagen Plus 2 รางวัลคุณภาพแห่งปี ไม่คิดว่าพี่จะโทรหาผมนะครับ ไม่คิดจะโทรหาเหมือนกัน แล้ววันนี้พี่เรียกผมมาทำไมนะครับ ปกติพี่ชอบเที่ยวแต่ไม่ชอบพี่ผู้ชาย ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ได้หิ้วไปกิน แต่หิ้วไปเดินเล่นเฉย พี่จะทำให้ผู้ชายของพี่หึงใช่ไหมครับ แล้ววันนี้เราจะไปเดินเล่นที่ไหนกันดีนะครับที่ทำให้ผู้ชายของพี่เห็น ๆไม่ต้องไปเดินเล่นที่ไหนหรอกเพราะยังไงเขาก็ต้องมาหาฉันเองเขาจะได้เห็นว่าฉันไม่มีเขาฉันก็มีคนอื่นคุณจะไปไหน ไปทำงาน คุณเป็นเจ้าของนี่ อยู่เฉยๆก็ได้ให้ลูกน้องทำแทนไป คุณก็เป็นหลานเจ้าของบริษัทคุณยังต้องทำงานยอมแต่งงานเพื่อเอาใจกง เพราะบริษัทของผมกงกับย่าช่วยกันสร้างขึ้นมา ผมไม่ยอมให้อาม่าใหญ่กับชาลีมันแย่งไปเด็ดขาด ถ้าอย่างนั้นก็แต่งตัวไปทำงานเถอะค่ะ ถึงผมจะอยากไปทำงาน ผมก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี เพราะคุณยังโกรธผมอยู่ หายงอนผมแล้วใช่ไหม แพนไม่ได้งอน งั้นคุณบอกรักผมก่อนสิ แพนไม่ชอบโกหก คุณก็ไม่ได้โกหกนี่ แพนไม่ได้รักคุณ คุณรักผม อย่ายัดเยียดคำนั้นให้กับแพน ไม่มีวันที่แพนจะพูด ทำไม เพราะถ้าแพนรักคุณ คุณก็จะหยุดเอาชนะแพน ระหว่างเรา มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นแค่ความสนุกและแพนก็ไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคุณ แพนก็จะไม่เลิกกับสามี เพราะคุณไม่มีอะไรเป็นหลักให้ชีวิตแพนได้ ไม่รู้ว่าคุณแพรกับคุณซ่าจะเลิกทะเลาะกันหรือยังนะ ตกใจละสิ เธอเพิ่งมาทำงานใหม่ ฉันน่ะชินแล้ว เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากโดนไล่ออกอะเรื่องคุณแพนอะอย่าไปยุ่งเลย โอเคค่ะ นั่นไงพาคิดไว้แล้วว่าคุณป้าต้องพาคุณแทดมาซื้อเสื้อผ้าร้านนี้จริง ๆ ด้วย คนรู้จักอุดหนุนคนกันเองจะเป็นอะไรไปล่ะ ร้าน In On Out เหรอคะ ร้านของคุณรำแพนไงคะ เธออยากรู้ไหมล่ะ ว่าที่เขายอมแต่งงานกับเธอนะเพราะเขาอยากกลบเกลื่อนเรื่องอะไรเธอลองไปถามผู้หญิงที่ชื่อรำแพนดูสิไปถามดูให้ดีๆว่าผู้หญิงที่ชื่อรำแพนกับจ้าเขาสนิทกันขนาดไหน คุณรำแพนเนี่ยเขาเป็นคนรสนิยมดีจ้ะแม่ก็เลยอยากจะให้เขาเนี่ยทำเสื้อผ้าให้กับหนูไปเข้าไปข้างในกันดีกว่า ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะชิบหายฮัลโหล ไอ้จ้า มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่คุณแพนปะ ใช่
วัสดีค่ะ เชิญค่ะ มองอะไรอยู่เหรอลูก อ๋อ เมื่อกี้เหมือนแทดเห็นคุณแต้เพื่อนของคุณจ้าอยู่ข้างหน้าร้านนะคะ แต่ว่าแทดพยายามจะทัก แต่เหมือนคุณแต้น่าจะมองไม่เห็นแทดมั้งค่ะ อุ๊ย เพื่อนคุณจ้ามาทำอะไรแถวร้านคุณแพนคะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวป้ารบกวนให้หนูพาเนี่ย ช่วยดูเสื้อผ้าสวยๆ ให้หนูแทนก่อนดีกว่านะจ๊ะ ค่ะ ป้าจะขอไปพบคุณลำแพนเขาสักหน่อย คุณลำแพนอยู่ที่ไหนจ๊ะ คุณแพนอยู่ด้านบนค่ะ คุณขึ้นมาบนนี้ทำไม ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มายุ่งกับลูกชายฉัน เธอก็ไม่ฟัง ก็ฉันไม่ได้ยุ่งนี่ค่ะ ฉันไม่เชื่อถอยไป ไม่ได้ คุณเข้าไปไม่ได้ นี่คือห้องส่วนตัวของฉัน เดี๋ยวก็รู้ว่าห้องส่วนตัวหรือว่าห้องอะไร ถอยไป นี่คุณ รอเพื่อนพี่แป๊บเดียว เดี๋ยวพี่พาไปสอนขับรถนะคะ ไอ้ไทซ่า เอา รถมึงอะ ก็ เนี่ยแหละ นี่อย่าบอกนะว่ามึงยกรถให้เด็กแล้วอ่ะ เฮ้ย มึงอย่าใช้คำว่าอีกแล้ว นี่คือรถของน้องตังเมเขาคนเดียว ว่าแต่มึงเหอะพี่ออกมาได้ไงเนี่ย ก็ออกทางเดิมประตูหลัง ที่เขาเรียกว่าประตูชู้เหรอพี่ มึงจะพูดอีกนานไหมรีบพากูหนีแล้ว โอ้ยใจเย็นๆสิ แล้วคุณแม่มึงล่ะ แม่มึงกับคุณแทดอะ เดี๋ยวให้ทายมาจัดการ โอ้แม่พี่จ้า พี่นี่ไอดอลผมตัวจริงเลยนะพี่ โอก่อเรื่องแท้ๆแต่กลับให้ผู้หญิงออกรับหน้าแทน สมแล้วกับที่พี่พลเนี่ยเขาบอกว่ามึงนี่คือ ผู้ชายใจเหี้ยม คือมึงจะไม่หยุดให้กูพูดเลยใช่ไหมกุญแจรถมึงอยู่ไหนคุณครับ นี่ มึงเอารถกูกลับไปให้ด้วยนะ เจอกันที่ออฟฟิศ เอ้า เจอกันที่ออฟฟิศนะเว้ย เดี๋ยวไอ้จ้าไอ้จ้ากูจะสอนน้องขับรถจ้าไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้คันนี้ก็ได้ เมื่อกี้พี่เห็นนะ เราแอบมองซิกแพคเพื่อนพี่ใช่ไหม อย่าทำอีกนะคะ เจออะไรไหมคะ ไม่ต้องมาท้าทายฉันนะที่ทำงาน ต้องมีเตียงนอนด้วย มันสมกับเป็นเธอจริง ๆ เลยนะรำแพน หรือว่าจะค้นตามตัวแพนไหมคะ เผื่อสิ่งที่คุณกำลังหาเนี่ยอาจจะอยู่ตามหลืบตามซอกในตัวของแพน ลองค้นดูไหมคะ ไม่จะเป็นหรอก ลูกชายของฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่คนที่เธอจะซ่อนไว้ตามซอกตามหลืบเธออยู่มันก็คือคนอื่นที่เธอไปแย่งเข้ามาอีกทีไง ไม่ใช่ฉันแล้วแหละ เพราะฉันไม่เคยแย่งใคร มีแต่คนอื่นต่างหากหรอกที่แย่งของฉัน ลูกชายฉันไม่ใช่ของเธอ ของเธอคือผัวของเธอโน่น เธอก็รู้นี่ ลูกชายของฉันน่ะเป็นของใคร เอาล่ะ ในเมื่อฉันไม่เจอตาจ้าเนี่ยก็ถือว่าฉันเข้าใจผิดกันแล้วกัน ตอนเนี้ยเธอก็ลงไปทำหน้าที่ที่สมควรที่จะทำได้แล้ว
คุณแท็เนี่ยไม่เคยได้ยินเรื่องของคุณแพนมาก่อน เดี๋ยวรบกวนช่วยเลือกชุดที่สวยแล้วก็เหมาะสมกับลูกสะใภ้คนเดียวของป้าให้ด้วยนะคะ วันหนึ่งกูจะทำให้มึงแพ้ยิ่งกว่ากู คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง โอ้ย พายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชี